ามรอยศรัทธาตอนที่ 1 พระธาตุพนมเสาหลักแห่งลุ่มน้ำโขงสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการตามรอยศรัทธาวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังเดินทางสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งโขงเพื่อทำความรู้จักกับพระธาตุพนมหนึ่งในพระธาตุที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยพระธาตุพนมตั้งอยู่ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเป็นปูชนียสถานเก่าแก่ที่เชื่อกันว่าสร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 8 หรือกว่า 1,300 ปีมาแล้วตำนานเล่าว่าพระมหากัสสปะพร้อมด้วยพระอรหันต์500 รูปได้ร่วมกันสร้างพระธาตุนี้เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนหนึ่งของกระดูกอกของพระพุทธเจ้าที่นำมาจากอินเดียพระธาตุพนมไม่ได้เป็นเพียงศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธในภาคอีสานแต่ยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของทั้งลาวและไทยโดยเฉพาะชาวลาวฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงที่ให้ความเคารพบูชาอย่างลึกซึ้งพระธาตุพนมเคยพังถล่มลงทั้งองค์ในปีพ.ศ.ศาลาอ่าง2518จากเหตุการณ์ดินทรุดหลังฝนตกหนักแต่ด้วยแรงศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศจึงได้รับการบูรณะใหม่จนกลับมางดงามดังเดิมและมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุองค์เดิมไว้อีกครั้งทุกปีในวันขึ้น10 ค่ำเดือน 3จะมีงานนมัสการพระธาตุพนมอย่างยิ่งใหญ่เป็นงานบุญประเพณีที่สืบทอดมายาวนานและถือเป็นงานบุญใหญ่ของชาวอีสานพระธาตุพนมจึงไม่ใช่แค่สถาปัตยกรรมโบราณแต่เป็นศูนย์รวมของศรัทธาความหวังและพลังใจของผู้คนริมโขงทั้งสองฝั่งแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า